สวัสดีครับ2 คำตอบอันนี้ไม่ได้เผลอมากนะภาพนี้ยังอยู่ดีอยู่นะภาพนี้อยู่ดีอยู่นะแล้วขบวนนี้มันรถคนถ่ายรูปเยอะนะพี่ขบวนนี้อ๋อ1264ป่ะเนี่ย40ทำK3K3ปากเดิมพี่ปีธรรมดาเลยปากมันไม่ออกอ่ะว้าอันนี้คันหนึ่งอันนี้บอกแค่ไหน
การเข้าส่งขึ้นขบวนรถมอเตอร์ไซค์ของสาธารณะของท่าน ขบวนรถก่อนเที่ยงชาญชาลาที่ 1เป็นขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่50โพระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะแล้วผู้ขบวนรถจะเคลื่อนตัวเข้าไปเก็บในย่านของสถานีค่ะท่านผู้โดยสารโปรดทราบสำหรับท่านผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่909และ911ไปทางน้ำตกไสโยกและหาดสวนสวนปฏิพัฒน์สถานีนครปฐมกำหนดเวลารถออกจากสถานีนครปฐม 8 นาฬิกา 40 นาที 1112 ขอความกรุณาท่านผู้โดย 1228 สารกลับมาให้ทันเวลารถออกจากสถานีด้วยค่ะ 2106 กำหนดเวลารถออกจากสถานีนครปฐมสำหรับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวในวันนี้ 8 นาฬิกา 40 นาทีค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารกลับมาให้ทันเวลารถออกจากสถานีด้วยค่ะ 5216โปรดทราบที่นี่สถานีนครปฐมก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะของท่านที่ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ Attention please welcome to นครปฐม Station please check your belongings before leaving the train The State Railway of Thailand appreciate for choosing our services and look forward to serving you again. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถจอดที่อาคารชาลาที่ 1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 43รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์สุราษฎร์ธานีค่ะขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 43เมื่อออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งสถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะขบวนที่99และ911ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่99และ911ก็ออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะจุดปลายทางที่น้ำตกไสโยกและหาดสวนปฏิพัฒน์ค่ะขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ที่สถานีน้ำตกและสถานีสวนสาธิพัฒน์ครับ พี่เท่าไหร่ฝั่งด้านนี้นะครับเราเห็นเจ้าแม่กุลีเนื้อทรายปลายกระดานทองนะครับเราจะได้จะเลือกสายเลือกหลังคานะครับขอพรเจ้าแม่นั้นได้นะครับ พี่ระวังโทรศัพท์หล่นไปในน้ำนะไม่เกี่ยวนะลูก น้องที่มีประสบการณ์พี่ถ่ายเอาบ่อยอะเชื่อพี่เลย บ๊ายบาย ฝรั่งแท้ๆ100%นี่ของแท้ ไหนโอ้โห
ถตัวเองเฉย สร้างงาน สักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะมองฝั่งด้านนี้นะครับเราเห็นทั้งเลยฝั่งด้านนี้เดี๋ยวมันเก็บช่วยยกขึ้นนะมันเก็บยกขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราจะมองทั้งเลยอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับนะพวกเลยเขาหนีเข้าไปซ่อนในถ้ำถ้าอาศัยน้ำจากหินย้อยนะฮะ กระแสไปอยู่รถทำกระแสฝั่งสวนสยโยกเลย จะมีทำเลยอ่ะ เดี๋ยวมองฝั่งด้านนี้นะครับจะเห็นฝั่งแม่น้ำอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับแล้วก็คือ โอ้น้ำพุนะ เขามีน้ำพุจำลองด้วยอ่ะ มองฝั่งด้านนี้นะครับเห็นแม่น้ำเห็นไหมครับจากหัวสะพานฝั่งด้านนี้นะครับข้ามไปฝั่งด้านนู้นนะครับระยะทาง500 เมตรนะครับตรงนี้เขาใช้เวลาก่อสร้างแค่120 วันเสร็จนะครับ1 ชีวิตต่อ 1 ไม้หมอนที่นี่นะครับนะฮะศพทุกศพที่เสียชีวิตตรงนี้ไม่มีการฝังนะครับหัวโยนทิ้งลงไปในน้ำนะฮะให้ลอยไปกับกระแสน้ำเหมือนมาเน่าลอยน้ำไปประมาณนั้นนะครับน้ำตรงนี้ก็เลยใช้การไม่ได้นะฮะใครยาวน้ำตรงนี้มาบริโภคต้องเอาไปต้มก่อนถ้าเอามาบริโภคเลยน่าจะเกิดโรคอหิวานะครับนะตรงนี้นะครับนอกจากจะเลยจุดที่เขาจะโดนสายที่ขุดยิงทิ้งแล้วก็ยังจะมีโรคอหิวาโรคมาเลเรียนะที่เกิดฆ่าชีวิตพวกเลยจุดที่นี่คุณอยากจะรู้ความลำบากของพวกเลยเขาขนาดไหนก็ไปมองดูข้างล่างนะครับมองดูเลนซ้ายขวานะฮะดูนะครับสมัยก่อนไม่มีรถแมคโครไม่มีรถเทรนนะฮะเขาใช้เชือกสาวลอกขึ้นมานะครับตรงนี้พวกเขาทำงานหนักกันวันละ18 ชั่วโมงนะครับเบิกค่าล่วงเวลาใดๆไม่ได้อาหารนะครับที่พวกเขาได้กินเพียงแค่เศษ1/4ของจานนะครับไม่มีหมูเห็ดเป็ดไก่ให้กินนะครับไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นรองเท้าสำหรับพวกเธอเลยมีค่ามากที่สุดนะครับรองเท้านะครับไม่ว่ายามกินหรือยามนอนนะครับรองเท้าต้องใส่ตลอดเวลาถอดไม่ได้ถอดเมื่อไหร่รองเท้าหายเมื่อนั้นนะครับบางคนถอดรองเท้าออกมาเล็บติดเท้าออกมาด้วยเลยนะครับนะฮะเพราะตรงนี้มันเต็มไปด้วยหนามไผ่และเข้าจากที่แหลมคมนะครับ ปรับปรุงถ่ายก่อนนะ ขโมยฝั่งด้านนี้นะครับมันจะมีก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งฝั่งด้านนี้นะครับหินก้อนนี้หนัก15 ตันนะฮะขนาดที่มันวิ่งแบบนี้มันมีอะไรแบกทับยันไว้ไม่ให้เขาหล่นใส่รถไฟขนาดนี้พอรถไฟวิ่งผ่าน5 นาทีหินก้อนนี้ผ่านมาจากเขาเขาทักมา
ฟันไม่ขึ้นนะอยากฟันขึ้นเปล่าอยากจะฟันหลอเนี่ยเข้าไปอีกนะใครยังไม่แตะนะครับใครที่แตะแล้วแบ่งคนยังไม่แตะบ้างนะครับ มีฝูง นะเข้ามาแล้วครับขนาด เฮ้ยป้า ตาดีอะพี่ไม่เห็นเลยอ่ะ ใครยังไม่แตะนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับใครที่ยังไม่แตะนะครับ เราไม่แตะทุกคน อธิษฐานดีๆนะครับใครที่ยังไม่มีคู่ลองตั้งจิตอธิษฐานขอว่าเสียชีวิตไปแล้วเรื่องจริงนะมาเลเซียนะที่นี่นะครับในหนังนั่นเขาสร้างเขาจะไปทำหนังพระเอกโดนกัดตายใครก็ไม่ไปดูอ่ะเขาไปทำโดนระเบิดได้สมศักดิ์ศรีเหมือนพวกเราเป็นโควิดนะสมัยก่อนมาเลเซียที่นี่ฆ่าชีวิตคนไปไม่ใช่น้อยนะครับนี่คือแม่น้ำอเมซอนนะครับเดอะริเวอร์อเมซอนไทยแลนด์นี่ฮะโกงนี้อยู่หลังหินก้อนนี้นะครับมองขึ้นไปข้างบนนะฮะเห็นไหมเห็นข้างหน้าเขาไม่ทำปั้นหน้าแล้วนะโอเค แล้วมาดู Amazing No Amazon นะ Amazing อุ้ยแต่สวยนะ ไว้ตรงไหนล่ะพี่หน้าของเรา หมายถึงภูเขา เขาเรียกว่าความสวยของธรรมชาติไง หัว จากนครราชสีมา ตั้งมาที่เดียวว่า นั่งมา เฮ้ยกระสาบป้า เออ กระสาบเราสวย เ
ทางไหนอ่ะ เนี่ยสุดละ อ